ดูพอเป็นมีเรื่องของเบรดิเดนอะไรด้วยค่ะน้องลองเดาแบบมั่วๆนะว่าอายุ30 ปีจะผ่านหาอะไรได้ไหม30 ปีนะ30 ปีถ้าเชื่อว่าเขาเป็นก้อนจริงแต่เดี๋ยวมีส่งมาใช่ไหมถ้าอีกอันหนึ่งก็พวกASD อื่นๆก็คิดไม่ออกเหมือนกันยกเว้นจะเป็นคอนจิเนทัลอะไรแปลกๆนะที่จะผ่านทางช่วงอายุ30 ปีและดิสเนี่ยมา5 วันจะมีจำไหมจะลดลงไปเลยว่าเป็นอะไรยากไหมต้องเฉลี่ยไม่ได้ก็ไม่ค่อยชัดเจนวิธีหน้าสองตัวที่คิดถึงน่าจะเป็นพวกคำคิดนะเบลหน้าอีกอย่างคือใช่ก็เคยมีประวัติไปเล่นเดินมีประวัติเคยผ่าตัดขาอย่างที่คิดได้เป็นอาชีพเนี่ยมันจะมีสัญญาณชัดก็ต้องมีดีๆด้วยเป็นบริษัทเห็นว่าตอนนี้มีเรื่องของ congestive heart failure แล้วก็เรื่องของ PE นะคะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคือจริงๆตอนนั้นที่ดูเคสนะคะก็มีเขียนเรื่องของ heart fail PE แล้วก็มีติดเขียนเรื่องนิวโมเนียไว้ด้วยค่ะคือน้องต้องดูเซตติ้งนิดนึงน้องบอกว่าตัวใหญ่ๆอ้วนๆใช่ไหมนะครับดีเยอะแล้วก็บอกว่ามีประวัติเรื่องของฮาร์ทอะไรมาก่อนตอนนี้พี่อย่าลืมนะภาวะของโควิดซีเวียภูมิที่ไฮเปอร์เทนชันเราไม่ได้ดู underlying เดิมแต่ถามว่าถ้าแบบจำก็เป็นอย่างเงี้ยในแง่ของอินเตอร์พอร์ตแต่ถ้าในชีวิตจริงก็อาจจะเจอภาวะพวกนั้นอยู่ด้วยขอบคุณค่ะแล้วก็ถ้าอย่างนั้นค่ะตอนนี้ก็คือ management เพิ่มเติมนะคะได้มีเจาะเลือดไปแล้วเพื่อนๆจะ investigate อะไรเพิ่มเติมคิดว่ามีอะไรไหมอ่ะได้ยินไหมว่าไม่มีคือมี F1 นะแต่ว่าไม่มี QT นะคะมีใครอยากได้ investigate อย่างอื่นไหมเช็คทุกประเด็นขอคนอ่านเอ็กซเรย์คนหนึ่งค่ะเดี๋ยวพี่เลือกให้ชาลีฟครับก็เป็นทีเอ็กซเรย์นะครับท่าสุดท้ายเป็นพอร์ตเทเบิลดูลักษณะฮาร์ดดูเหมือนคาร์ดิโอเมกาลีนะครับแล้วก็ตรงเอสตินัมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จะไม่ใช่วัดไหนนะครับแล้วก็ตรงรังมาร์กิ้งเป็นไบลัตเตอรัลคนที่เหมือนเป็นคอนเทนต์พวกสองข้างครับแต่ว่ามันไม่เหมือนอะไรเท่าไหร่ครับแล้วก็มันจะมีนะครับไอ PE ไซน์ชื่อเป็นต้อง
สเตอร์มาร์ถ้าเวสเตอร์มาร์ก็ยังบวกลบตรงไลท์โอเวอร์หรือเปล่าครับมีใครว่าอะไรเพิ่มเติมไหมคะให้ดูฟิล์มเดิมเทียบนะคะอันนี้เป็นฟิล์มเดิมเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะที่งานวิสิตที่วชิระครั้งแรกอันนี้ของเดิมนะคะอันนี้ของใหม่อาจารย์มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ คือของพี่นะที่รู้ว่ามันมี PA โต LA โต LV โต IA นะก็น่าจะโตแล้วก็เมทเขาต้นสปอร์ตอะไรต่างๆที่ของตัวหลักคือตัวของตัวฮาร์ดน่าจะเป็นของเดิมของเขาแต่ส่วนอันอื่นเนี่ยคือยังคิดถึงของ PE อยู่นิวโมเนียได้ไหมบางทีผมอาจจะ พอดีคนนี้ไม่มี official report นะคะแต่ว่าที่ตอนนั้นผมว่าคืออ่านกับทางคาริโอเขาคิดว่ามีเรื่องของเป็น nodular infiltration บนหลังนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์investigate อย่างอื่นอะไรไหมคะแบบแกให้ผมให้หมด สอบตัวแทนหรือว่าสอบ ออนแมนมีแบรนด์แต่ประมาณ97 แรกรับหรือว่าหลังทุกอย่าง หลังต้นยางค่ะ มีแต่ลองสี่ส่วนก็ เซตป้ายนี้ตอนนั้นประมาณ97ค่ะน่าจะเข้าเวรเลยคนนี้มันมีอันเดียวอะค่ะก็คือน่าจะคอลเลกได้แค่ pH แล้วก็ถ้าคอลเลกเป็นอัลเทอร์เรียลก็น่าจะ pH ประมาณ 7.3 แล้วก็อะซิโดนิดนึงแต่ว่าคอมโพเนนต์อื่นก็ยังบอกอะไรไม่ได้investigation เอาอะไรไหมคะ อาจจะซาวเบสไซน์นี่ไหมครับ มีอันตราซาวน์น้องอยากดูอะไรอ่ะ ก็เบื้องต้นก็ประเมินดูฮาร์ดนะครับถ้าเราสงสัย PE สิ่งที่เราประเมินได้ก็มีได้หลายพาร์ทนะครับเช่นถ้าดูพาราลองวิวเราก็ประเมินดูของ RV เชฟได้ครับว่ามันไดเรทมันใหญ่เกินไหมที่เราสงสัยว่าเป็น PE ครับแล้วก็เราประเมิน TF ได้ประเมินไมทัลเว้าได้ครับเป็นติดเว้าได้ครับถ้าเป็นพาราลองถ้าเราประเมินเป็นช็อตแอคซิสเราก็ประเมินตามวิวว่าเราสงสัยอะไรได้บ้างครับแต่ถ้าเป็นโฟร์แชมเบอร์แล้วก็ดู RVD เชฟได้แล้วถ้าเราสงสัยเป็นเรื่องของ PE ครับแล้วก็ถ้าเขียนเรื่องของคนอีกความที่ hypertension เดินก็ดู RVD เชฟก็ยังพอได้ครับแล้วก็ประเมินเว้าได้ครับแล้วก็ดู complication อย่างอื่นเช่นมี pericardial effusion ไหมครับแล้วก็ดูเรื่องของ IBC ก็ประเมินวอลลุ่มน้ำในร่างกายของคนไข้ได้ครับ คือถ้าเกิดวิชั่นมีแล้วบอกอะไรไหม สำหรับคนนี้นะครับ ถ้ามี หนึ่งก็อาจจะเป็น complication ที่เกิดหลังจากผ่าตัดก็ยังพอได้เพราะเราไม่รู้ว่าผ่าตัดอะไรมา นี่เป็นค่าพาราสเตอรอลลองแอคทีฟนะคะคุณถ่ายมาจากหน้าจอมีท่าเดียวนะคะคุณเราเห็นอะไรไหม
สรุปว่าตอนนั้นที่ ER อัลตราซาวน์นะคะก็คืออ่านว่ามี oscillating mass ที่ไตคัสปิดเราอะค่ะไซส์ประมาณ 2.6 คูณ 1.9 เซนนะคะ preserve LVEF มี RV dilate แต่ว่าไม่มี LV shape คือ ค่ะ น้องกับเป็นภาพคนนี้อ๋อที่มันมูคือเราเห็นก้อนตรงนั้นนะในตัวตรงตำแหน่งนั้นมันน่าจะเป็นของฝั่ง HV มันแปลกตรงที่ว่ามันโพสทูดเข้าไปอยู่ใน LV เลยปกติ oscillating mass หรือที่เราคิดถึงพวก IE อะไรต่างๆเนี่ยมันมักจะอยู่ฝั่ง low flow low pressure มันจะอยู่ฝั่งเอเทียมไม่ว่าจะเป็นเลเอเทียมหรือไลเอเทียมแต่นี้มันไปอยู่ทางด้านเป็นติเคิลแล้วก็ถูกเข้าไปแต่ว่าบางตัวเนี้ยเจ๋งนะถามว่าเป็น IE ได้ไหมก็คงต้องถามอีกอันหนึ่งที่ได้ก็คือเป็นพวกแมสมีพวกเดียวพวกแมสก็ได้นะแมสก็อยู่ใน differential เหมือนกันอย่างพวกมิโซมาก็อยู่ใน differential ได้สองอย่างมันมีวิวอื่นด้วยนะโฟร์แชมเบอร์อีกอันหนึ่งที่บอกถึงก็คือว่า RV มันโตแต่ถามว่ามัน PE ไหมไม่เหมือน PE ตรงที่ RV มันโตจริงแต่มันยังมี RV contraction ถ้ายังมี RV contraction AQPE ถึงไหมแต่คนมี pulmonary hypertension ได้เพราะ RV โตแล้วก็มีไอ้ก้อนเนี่ยโผล่ขึ้นไปโผล่มาเนี่ย ขอโทษค่ะอาจารย์ไม่มี pericardial effusion นะคะทำลำอัลตราซาวน์เนี่ยมี V line นะคะที่ข้างขวาอะไร upper lower แล้วก็ left lower ค่ะอาจารย์ IVC เนี่ยบอกว่ามองไม่เห็นนะคะตอนนี้แล้วก็แอบอย่างอื่นนะคะ CBC เนี่ยมี lymphocytosis เป็น neutrophil predominant นะคะเพชรเล็ด70,000ของเป็นของเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อครั้งก่อนมาก็เพชรเล็ดประมาณ 80,000เท่าเดิมค่ะคิดประมาณ30,000มีเรื่องของคิตินีน 1.38 นะคะ ถ้าเทียบกับของประมาณ2 อาทิตย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยคิตินีนจะเป็น 1.04 ค่ะก็คือมี AKI ด้วย เดี๋ยวพี่ขอดู CBC หน่อยดิลองคิดก่อนนะ คนนี้มีภาวะ OSA ต้องเป็นโคนิกไฮปอกเซียเวลาโคนิกไฮปอกเซียฮีมาโตคิดต้องเป็นไฮเปอร์คอนเซนเทชันฮีมาโตคิดเขามันจะเป็น 40 อัพแต่พอลงมา 30 แสดงว่าเขาต้องมีแอนนีเมียเพียงแต่ว่าแอนนีเมียแบบไหนไม่ว่ากัน แล้วก็ตอนนั้นจับดีไลเมอร์ไปด้วยค่ะได้ 0.6 ท็อปทีขึ้นนะคะตอนแรกตรวจฟูไปด้วยเนกาทีฟสรุปตอนนั้นก็เลย intention นะคะคิดว่ามีเรื่องของ IE with pulmonary septic emboli แล้วก็เรื่องของ congestive heart failure นะคะแล้วก็มีเรื่องของ AKI นะคะ consult med ก็เทคฮีโมให้เป็นเจนต้าแวนโคแล้วก็ consult med นะคะ คือเวลาเจนต้านี่เราไม่ได้240นะเราให้80ทุก8คือถามว่า80ทุก8จะเป็นอะไรคำตอบคือไม่รู้เจ้าพ่อของให้มาแต่เราจะไม่ได้ใช้240ก็สรุปว่าเม็ดมาดูนะคะก็คือคิดถึงเรื่องว่าเป็นเรื่องของไลฟ์ไซส์ IE อะค่ะแล้วก็ได้แอดมิท CCU ขึ้นไปทีนี้ประวัติเพิ่มเติมบอกว่าเมื่อ7 เดือนก่อนนะคะมีแฟกเตอร์เลฟฟีเมอร์วิดนอนยูเนียนแฟกเตอร์แล้วก็มีออสเตโอไมไลติสนะคะเสร็จปุ๊บก็คือระหว่างแอดมิทอยู่นะคะ4 เดือนก่อนเนี่ยก็คือมีไข้ขึ้นมาเขาเจอพบว่าเป็นแบบแคนดิดาที่เป็นเท่าไรค่ะมีเรื่องของฟังเกิลเอนโดคาร์ไดติสนะคะเป็นแคนดิดาที่ไตคัสติกวาลวิซีเวทีอาร์แล้วก็ได้ทำไตคัสติกบอลลี่แพงแอนโลพาสตี้ไปค่ะแล้วก็ฟังเกิลบอลรีมูวอลแล้วก็ได้ยาเป็นเอลโฟกับเอลโฟเสร็จปุ๊บก็มาดีเอสคาลิดเป็นโคโค คือเมื่อไรก็ตามแม้ที่เกิน1 เซนเนี่ยถือว่าเป็น indication ในการ operation เนี่ยถ้าน้องไปดูก้อนขนาดที่วิวที่น้องใช้คือพาราลองและใหญ่ขนาดนั้นนะดังนั้นมันก็เป็นข้อบ่งชี้และเมื่อไรก็ตามที่ก้อนใหญ่กว่า1 เซนคอมมอนมันจะเป็นฟังกัน
เล้า 2.7 เซนค่ะแล้วก็ที่ aortic mitral แล้วก็ pulmonic valve เนี่ยไม่มีแมสค่ะลด official report ของ cardiologist ไว้แค่นี้นะคะแล้วก็ consult ทาง CVT คิดว่าตอนนี้ยังไม่มี indication ในการ surgery อะค่ะแล้วก็ให้หมอให้ cardiometry ก่อนก็คือขึ้นไปที่ CCU อะค่ะเขาให้เป็น Vanco 2.25 แล้วก็เป็น Genta 450อะค่ะแล้วก็บอกว่าให้เซปไซด์2 กรัมเพื่อ cover แกมนี้ค่ะแล้วก็ให้ฟูโคเพราะว่ามีประวัติเรื่องของแคนดิดาวันนี้สรุปว่าเชื้อมันก็คือขึ้นเป็นแคนดิดาเอาบีแคล3 ขวดนะคะทีนี้ตอนแรกหลังจากได้แอนติไบโอติกไปมาทำยาทั้งหมดไปประมาณ4 วันคนไข้ก็เริ่มไข้ลงทีนี้ข้อเหมือนจะดีขึ้นค่ะแล้วประมาณเดย์ 6อะค่ะเริ่มกลับมามีไข้เหนื่อยเยอะขึ้นทีนี้เขาบอกว่าระหว่างแอดมิทเนี่ยก็คือได้มี notify CVT ไปอีกรอบเขาบอกว่าขอให้แอนติไบโอติกประมาณสัก7 วันก่อนแล้วเขาจะเอาไปเซอร์เจอรี่ให้ค่ะที่หลังจากนั้นตอนเดย์ 6ก็คือมีเหนื่อยเยอะขึ้นได้ใส่ผิวไปมีเรื่องของ AKI heart fail เยอะขึ้นนี่ตอนหลังสรุปว่ารีเฟอร์กลับไปแผนว่าจะไปผ่าตามสิทธิการรักษาค่ะก็เอาไปผ่าคนไข้ DOT คือมันจะมีทำยิ่งของมันแต่ก่อนเราเชื่อว่าเราจะให้แอนติบิโอติกประมาณ1-2 สัปดาห์สมัยตอนพีเดนเฟลโลจะให้แอนติบิโอติกประมาณ1-2 สัปดาห์แล้วค่อยไปผ่าแต่ตอนหลังในแง่ของเครื่องไม้เครื่องมือเราดีขึ้นดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะว่าเรียกว่าเป็นไข้พร้อมระดับหนึ่งเนี่ยเราใช้คำว่า immediate operation แต่ที่ว่าคนนี้ที่เขาดีเลยเพราะว่าเรื่องธุรการมากกว่าเพราะว่าถ้าอย่างที่พี่บอกไงเมื่อไหร่ก็ตามที่แมสมากกว่า1 เซนพวกเนี้ยวาล์วมันจะเกิด dysfunction มันจะเกิด pulmonary hypertension จะเกิด heart failure และพวกนี้มันจะเกิด heart failure off and on ซึ่งพวกนี้บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะไป control infection ได้ก็เมื่อก้อนมันยังอยู่แต่ว่า control infection ไม่ได้น้องรู้จักคำว่า denude ไหม denude แปลว่าเวลามันเกิด valve dysfunction ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นเชื้อมันไปเกาะที่ตำแหน่งของลิ้นแล้วมันจะสร้างฟิล์มโคนเข้ามาในตัวเชื้อ1 ครั้งแล้วพอเชื้อมาอีกปุ๊บมันก็สร้างฟิล์มโคนออกมาเมื่อไหร่ก็ตามที่คนฟิล์มโคนนั้นออกมาหลุดออกมาเชื้อมันก็จะออกมาไข้ก็จะขึ้นพอเชื้อไอตัวนี้ออกหมดก็จะมีฟิล์มโคนใหม่ไข้ก็จะลงแต่ตัวที่หลักๆเลยคือตัวก้อนเนี่ยมันใหญ่มากถ้าใหญ่มากมันvalve dysfunction ถ้าสมมติว่าไปดีเลย์พวกนี้จะเซปซีก่อนแล้วอย่างอื่นมันจะเกิดภาวะของ multi organ failure เวลาไปดมยาหมอดมยาเขาจะไม่ชอบเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเรื่อง IE สั้นๆนะคะเขาบอกว่าเรื่องของ IE อะค่ะตัว clinical manifestation มันเนี่ยค่อนข้างแวรี่มากค่ะแล้วก็ระยะเวลาที่มาพรีเซนต์เนี่ยสแปนตั้งแต่ acute ไปถึง acute presentation นะคะคนไข้ที่จะสงสัย IE มากๆก็คือคนไข้ที่มีไข้บวกกับในเรื่องของ valvular abnormality นะคะหรือว่ามีประวัติที่ทำให้สงสัย IE เช่นมีเรื่องของ IVDU นะคะหรือว่ามีไข้กับบวกกับ undetected arterial embolism นะคะหรือว่าบวกกับ progressive cardiac valvular incompetence นะคะแต่ว่าในคนไข้บางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่มีไข้ได้ค่ะเช่นคนที่แบบ elderly มากๆหรือว่ามีเรื่องของ immunocompromise นะคะหรือว่ามีเรื่องของ cardiac หรือ renal failure ค่ะอันนี้จากตารางจากแฮร์ริสันนะคะอาการคอมมอนที่จะเจอค่ะก็จะมีเรื่องของที่เจอเยอะๆจะมีเรื่องของไข้แล้วก็ heart murmur นะคะที่จะเจอได้ประมาณ 80-90%อาการอย่างอื่นก็เจอได้บ้างมันก็จะแบบไม่ค่อย specific อะค่ะ anorexia weight loss ปวดกล้ามเนื้อปวดข้อ back pain หรือแม้แต่พวก arterial manifestation พวก Osler Janeway blood spot กับsubungual hemorrhage นะคะก็เจอน้อยนะคะแค่ 2-15%อันนี้จะตัดจาก ESC เรื่อง IE 2015 นะคะเรื่องการไดแอกนะคะก็จะแบ่งเป็น definitive possible แล้วก็ reject นะคะ definitive เนี่ยก็คือมีไดแอกได้2 criteria จากพาโถซึ่งตัวนี้มันต้องรอ culture กับรอผล histo ค่ะที่เราจะได้ใช้ก็จะเป็นจาก clinical criteria จะเป็น definitive ก็ต่อเมื่อมี2 major หรือ1 major บวก3 minor หรือว่าเป็น5 minor นะคะ possible ก็คือ1 major บวก1 minor หรือว่าเป็น3 minor ค่ะถ้า reject ก็คือมี confirm ไดแอกอื่นนะคะหรือว่า symptom เนี่ยsymptom ที่สงสัย IE อะค่ะดีขึ้นหลังจากให้ antibiotic ไปน้อยกว่าหรือเท่ากับ4 วันนะคะ
รือว่าตัวของพาร์ทไม่มีพาร์ทของ evidence ของ IE จาก surgery หรือว่า autopsy นะคะทีนี้มาดูตัว major criteria นะคะ อย่างข้อแรกค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ blood culture ซึ่งมันก็ต้องรอผลงานอีกทีแล้วก็อาจจะได้มาดูตรงที่เป็นเรื่องของ imaging อะค่ะข้ออันแรกคือ echo มีเรื่องของ vegetation หรือ abscess หรือว่า valvular perforation หรือ aneurysm นะคะหรือว่ามีเรื่องของ partial dehiscent prosthetic valve อะค่ะอย่างอื่นก็คืออาจจะเจอได้จากพวกของ PET หรือว่า CT สแกนนะคะส่วนตัวของ minor criteria นะคะก็จะมีเรื่องของ predisposing heart condition นะคะหรือมีประวัติ IVD อยู่นะคะ มีไข้มากกว่า 38 มี vascular phenomena ค่ะเช่นพวก arterial emboli septic pulmonary infarct นะคะ แล้วก็เรื่องของ immunological phenomena ค่ะเช่นเรื่องของ glomerulonephritis Osler Lott spot หรือว่า rheumatoid factor ขึ้นนะคะอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ positive blood culture ที่มันไม่ได้เข้ากับตัว major criteria ตอนแรกค่ะซึ่งคนนี้ค่ะ ตอนแรกก็คือมีเรื่องของอัลตราซาวด์ที่เจอ vegetation นะคะแล้วก็มีเรื่องของ predisposing heart disease เดิมค่ะแล้วก็คนนี้พอ admit ขึ้นไปอย่างมีไข้ด้วยก็จะเป็น1ข้อบวก2ข้อก็เป็น possible IE แล้วก็เขาแนะนำว่าเรื่องของ blood culture ค่ะให้เทคอย่างน้อย3เซตที่ห่างกัน30 นาทีค่ะแล้วก็แนะนำว่าให้เทคจาก peripheral vein มากกว่า central เพราะเขาบอกว่า central เนี่ยมีเรทของการเหมือนกับมันจะ contaminate มากกว่าค่ะแล้วก็หลังจากให้ antibiotic ไปแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าควรจะ repeat hemoculture ที่ 48-72 ชั่วโมงเพื่อเช็ค effective ของการ treatment predictor ที่บอกเรื่องของตัว outcome นะคะตั้งแต่ลักษณะของคนไข้เองเนี่ยมีเรื่องของอายุมากมี prosthetic valve มี DM หรือมี comorbid อย่างอื่นนะคะเรื่องของ complication ก็จะมีเรื่องของ heart fail renal fail มีเรื่องของ stroke main hemorrhage แล้วก็ septic shock ค่ะ microorganism ที่บอกตัว outcome นะคะก็คือมี staph aureus เป็นเรื่องของฟังใจแล้วก็ non-transit gamete นะคะ echo ที่บอกว่า outcome ไม่ดีนะคะมี periannular complication severe left side valve leaker นะคะหรือพวกแบบ low EF มี pulmonary hypertension blood vegetation นะคะหรือว่า severe prosthetic valve dysfunction นะคะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวin hospital mortality rate อะค่ะปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-30% นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเจอพวกเนี้ยเขาบอกว่าจะเจอ mortality rate มากขึ้นทีนี้เรื่องของ antibiotic regimen ที่เขาแนะนำว่าเป็น empirical นะคะถ้ากลุ่มแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นกลุ่มของ community native valve อะค่ะหรือว่าเป็น prosthetic valve ที่เกิน1 ปีแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำว่าเป็น MP บวก Coxa บวก Genta หรือ Vanco บวก Genta ซึ่งอย่างตอนแรกที่เราให้เป็น Vanco บวก Genta ค่ะแต่ว่าโดสเขาจะสูงกว่าที่เราให้ด้วยซ้ำค่ะจริงๆก็จะเป็นโดสตามที่ใครรู้ให้อย่างคนเนี้ยเขาก็คิดน้ำหนัก148จริงแล้วก็คูณเข้าไปตามนี้เลย โอเคนั่นเห็นด้วยนะก็148เลย ใช่ค่ะคนนี้ก็เลยจะได้โดสเยอะมากแต่ถ้าเป็นเรื่องของ prosthetic valve ที่น้อยกว่า 12 เดือนนะคะหรือว่า nosocomial หรือว่า nosocomial ที่เป็น healthcare อะค่ะก็จะเป็น Genta Vanco บวก Genta บวก Lifevan ส่วนตารางนี้จะเป็น indication ในการผ่าตัดนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเรื่องของ left side valve กับ right side valve อะค่ะถ้าเป็น left side valve เนี่ยก็ดู indication จะมีเรื่องของ complication ที่เป็น heart fail อะค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเป็น AR หรือ MR ค่ะไม่ว่าจะเป็น native valve หรือ prosthetic valve ที่เป็น severe leaker แล้วก็มี obstruction หรือ fistula ที่มันทำให้เกิด refractory pulmonary edema หรือ cardiogenic shock อะค่ะเขาแนะนำว่าให้ไป emergency surgery เลยแล้วก็มีเรื่องของ uncontrolled infection นะคะเช่นเป็น abscess มี false aneurysm หรือ fistula หรือว่า enlarged vegetation นะคะหรือว่าเป็นเชื้อที่เป็นเรื่องของฟังกายหรือว่า multi-resistant organism ค่ะหรือว่าก็คือมัน persistent positive blood culture นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของ staph หรือว่า non-transit program นะคะแล้วก็จะมี indication ในเรื่องของการเพื่อ prevent embolism ค่ะเช่นว่ามันใหญ่เกิน1 เซนที่อาจารย์บอกส่วนของคนนี้ค่ะจะเป็น right side
IE อะค่ะตัวที่เขาแนะนำให้ไป surgery นะคะเลเวลของ evidence มันจะเป็น class 2A เป็น class 2A หมดเลยค่ะก็จะมีเรื่องของ microorganism ที่มันเป็นพวก persistent fungi หรือว่าแบคทีเรียเกิน 7 วันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ persistent tricuspid valve ที่เกิน2เซนแม้ว่าคนไข้จะมีกับ recurrent pulmonary emboli ไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เรื่องของไลฟ์ไซหางเดียวที่มัน poor response ต่อ diabetic คนนี้ครบไหม criteria operation นั่นแหละเพราะว่าเวลาเรา delay operation ก็คือถามว่าผ่าตัดเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา delay เนี่ยมันจะเกิด multi organ dysfunction หรือเกิด multi organ failure มันจะมี mortality เยอะกว่า ขอบคุณค่ะ นี่เป็นส่งตัวแทนมาสถาบันละ3 คนแข่งกันนะคะ14 ธันวานะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะมีข้าวข้างหน้าห้องนะคะ